ผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องบินส่งข้อความมาหาครอบครัวที่กำลังรออยู่ครับโดยได้มีการเปิดเผยว่าเครื่องบินมีการชนกับฝูงนกไม่สามารถลงจอดได้อีกทั้งยังเปิดเผยข้อความสุดเศร้าอีกว่าฉันควรทำพินัยกรรมหรือไม่ก่อนที่เครื่องบินจะตกและไม่สามารถติดต่อผู้โดยสารรายนี้ได้อีกเลยขณะที่เว็บไซต์ Flight Radar 24 ครับซึ่งรายงานแชร์ภาพการจราจรทางอากาศเปิดเผยรายละเอียด